5, 4, 3, 2, 1, 0. All engine running. Liftoff. We have a liftoff. 32 minutes past the hour. Liftoff on Apollo 11.ดูแลทุกอย่างให้เรียบร้อยด้วยนะครับ This is the night we shine, but no one shines brighter than our hood, Moro! ขอต้อนรับทุกท่านสู่แกรนด์พาราดิโซค่ะ วินาทีแห่งประวัติศาสตร์มาถึงแล้ว On its own now, but with Columbia near at hand, it coasted around to the backside of the moon, and there, while out of direct communication with the Earth, it fired its engine to slow its descent to a touchdown on the near side of the moon. Collins and Columbia continued in orbit, awaiting their return. Okay, I'm going to leave that 1 foot up there and both hands down about the 4th rung up. There you go. That's one small step for man, one giant leap for mankind. ทุกท่านครับนิวอัมสตรองกล่าวว่า one small step for man one giant leap for mankind นี่คือก้าวเล็กๆของมนุษย์คนหนึ่งแต่เป็นก้าวกระโดดที่ยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ สำหรับใครที่ยังไม่มีแพลนไปดวงจันทร์เร็วๆนี้
วงมูลชายขอมอบเพลงนี้คุณครับ ขอประทานโทษครับคุณมาร่าสุภาพบุรุษท่านนั้นที่ยืนคุยอยู่กับหม่อมหลวงทนายคงนั่นใครครับเพิ่งเก่าที่อังกฤษใช่ไหมครับ ดร.ตรินสุวรรณพาสหลานชายพันเอกไกรเลิศค่ะ คนนี้เองหนุ่ม Hot of Paris เขาดังขนาดนั้นเลยอะท่านว่านักร้องนำวงมูลชายเหรอ ใช่ ดังมาก แล้วมึงรู้ไหมว่าเขาเป็นลูกใครพระเดิมชัดพอดี เนี่ยนะ ใช่ พ่อลูกแม่งเกลียดกันชิบหาย เดี๋ยวกูต้องไปแล้วมีนัดเจอผู้ใหญ่ต่อตินกูยังไม่ได้พาไปเจอสาวเลยขอโทษครับท่านน้อง ช่วยขัดเขาให้ผมหน่อยได้ไหม ผมรีบ เดี๋ยวผมให้พิเศษเลย ขอไว้นมโบไว้นะ แล้วก็ขอเน้นข้างหน้าหน่อยใช่ครับ ใช่ตรงนั้นเลย กูพร้อมชิบหาย เดี๋ยว มึงรอสัญญาณจากไอวิกเตอร์ก่อน มึงอย่ารีบเดี๋ยวเสียเรื่อง ครับพี่ อ่ะ นี่ ขอบคุณมาก ขอบใจมากน้องชาย เตรน สวัสดีครับ พี่ธนัท โอ้ ตอนนี้ต้องเรียกว่าดร.ตรินแล้วสินะ ไม่เจอกันหลายปีเลย ก็ท่านรองเลขาธิการสภาพัฒน์ยังมาไม่ถึง พี่ขอพูดตรงๆเลยนะ เจ้านายพี่ ท่านผู้ว่าแบงค์ชาติ อยากได้ตรินมาช่วยงานมากๆตำแหน่งผู้ช่วยผู้ว่าแบงค์ชาติอ่ะ มันใหญ่นะ แ
ที่สำคัญคือมันไปได้อีกไกล อนาคตผู้ว่าแบงค์ชาติเลยนะตริน ขอบคุณครับ ท่านรองสวัสดีครับ สวัสดีครับ ว่าไงธนัทย้ายไปแบงค์ชาติก้าวหน้าดีนี่ ก็ขอบครับต้องกราบขอบคุณท่านรองมากครับ ผมได้เรียนรู้อะไรจากสภาพัฒน์เยอะเลย อยู่ที่ไหนอ่ะก็เป็นประโยชน์ให้กับประเทศชาติได้เหมือนกันแหละดร.ตรินในใบสมัครคุณระบุว่าอยากเข้าทำงานที่สภาพัฒน์ ใช่ครับ ผมเชิญคุณกับธนัทมาในวันนี้ก็เพราะว่าอยากจะมาคุยกันนอกรอบให้แน่ใจซะก่อนตำแหน่งผู้ช่วยผู้ว่าการแบงค์ชาติไม่ใช่ใครจะเป็นได้ง่ายๆผมเข้าใจนะ ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนใจ หรือว่าอยากจะกลับไปคิดดูก่อน ผมไม่เปลี่ยนใจหรอกครับ กรีนกลับไปคิดดูก่อนก็ไม่เสียหายนะ ผมตัดสินใจแบบนั้นจริงๆครับพี่ ผมอยากทำงานที่สภาพัฒน์ครับ ผมอยากใช้ความรู้ความสามารถที่ผมเรียนมา พัฒนาประเทศอย่างแท้จริงตามที่ผมตั้งใจไว้ เฮ้ยเป็นไงวิกเตอร์มาแล้ว อย่ามาลงจังกันเสร็จแล้ว แม่งตื่นเต้นกว่าตอนเลือกตั้งอีก เชี่ยไอ้พวกถือปืนถือเงิน แม่งเถอะกันไปเถอะ แม่งลืมไปเลยว่าใต้ตีนมันยังมีคนเหยียบดินอยู่ กูมาทวงเตรียมเดินไปหน้าโรงแรม วิกเตอร์มึงรีบไปแปะรีบไปแจกเดี๋ยวทางนี้รอตำรวจไว้ มึงระวังตัวด้วย มึงก็อย่าโดนจับล่ะ เอาแค่พอให้เป็นข่าว อย่าทำอะไรให้มันยัดข้อหาได้ ไป อย่ายุ่งห้วยคำแสงเว้ย อย่ายุ่งห้วยคำแสงเว้ยใส่โซดาเว้ยพวกนายนูนพวกนายนูน ให้รถไปรอรับท่านหลังโรงแรมและรีบเคลียร์ให้จบก่อนที่แขกจะออกไป ระวังด้วยที่นี่มีนักข่าวข้างนอกมีกระโถนหนักครับท่านกลับก่อนดีกว่าครับ เดี๋ยวทางนี้ผมจัดการต่อเอง ก็ดีเหมือนกันฝากผู้พันคุยคุณคนเดิม เอาให้ได้ตามนั้น ท่านสั่งลงมาว่าจะไม่มีการต่อรอง ครับ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันต้องเขียนเสียให้วัวกลัว ส่วนวัวตัวไหนที่จัดการยาก ก็ส่งไปลงเชือดซะ บอกว่าคุณจะเริ่มงานได้เร็วที่สุดนะ พร้อมเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวช่วงนี้ก็ไปเตรียมตัวให้พร้อมก็แล้วกันนะโอเคอ้าวผู้พันสวัสดีครับนี่ผมประทับใจในตัวหลานชายผู้พันมากเลยนะ สรุปว่าเขายอมทิ้งงานที่แบงก์ชาติมาอยู่กับผมเรนตัดสินใจได้ดีเสมอครับ คนหนุ่มหัวก้าวหน้า
ไปเจอระบบเข้าอาจจะท้อได้ หลายคนอยู่ไม่นานก็ไป หวังว่าคุณจะอยู่ร่วมงานกับเราไปนานๆนะว่าแต่ไอ้เรื่องที่ดินของกองทัพที่นักศึกษาเขาประท้วงกันอยู่ข้างนอกนี่มันยังไงกันนะ เป็นแค่ความเข้าใจผิดครับ ไปก่อนนะ สวัสดีครับพรินเดี๋ยวจะมีรถไปรอรับด้านหลังพรินกลับบ้านก่อนเลยมีนัดเจอผู้ใหญ่อีกนัดหนึ่งเดี๋ยวทรินขอกลับเองดีกว่าครับ อยากเดินชมเมืองซะหน่อย ตั้งแต่กลับจากฝรั่งเศสยังไม่ได้อัปเดตอะไรเลยครับระวังตัวด้วยกันครับเราน่าจะหาทางสื่อสาร ให้เด็กพวกนี้ได้เข้าใจข้อมูลอีกด้านนะครับ โครงการนี้มันเป็นประโยชน์ต่อทุกฝ่าย อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นเจ้านายของธนาคม ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวอาจัดการเองเข้าไปเลยครับผมขอพักเดียวครับขอพักเดียวครับเคยทำอะไรเพื่อประชาชนบ้างไหมN'y va pas. C'est dangereux. Tu viens avec moi alors, si tu t'inquiètes. Tu connais. Ma situation. C'est vraiment un lâche. Claire, s'il te plaît. Tu sais quoi, j'espère que tu rembourseras l'argent que ton pays t'a donné. Ouais. Si un jour, il se passe la même chose dans ton pays, j'espère que tu vas te battre pour eux. T'as pas besoin de te battre pour moi.นายครับ เป็นไงบ้าง ไม่มีอะไรน่าห่วงครับ นักศึกษาแค่มายืนชูป้ายประท้วงเฉยๆ แต่นักข่าวเก็บภาพไปได้เยอะเลยนะครับ พรุ่งนี้จะมีข่าวแค่มนุษย์เหยียบบนดวงจันทร์เท่านั้น นายครับ วันนี้วันครบรอบแต่งงานของนายนะครับ งั้นฝากจัดการให้ที เอาดอกกุหลาบนะ แล้วฝากเอาไปให้คุณเทวีเลยเดี๋ยวฉันขับรถกลับบ้านเองได้ครับหนังสือสัญญาครับขอบใจ
หยุดหยุดเอามาไปอะไรเงียบนะครับเข้าใจเขาใช่ชาวบ้านนี่มันต้องใส่ครับ เฮ้ยจ้าที่โรงแรมแกรนด์พาราดิโซมีประท้วงไปเร็วที่บ้านมีเปียโนดีๆก็ไม่เล่น ชอบมาเล่นที่โรงแรม ก็ที่นี่บรรยากาศมันดี ต้องให้เครดิตเจ้าของโรงแรมเขาหน่อย ก็ลองทำบรรยากาศที่บ้านให้น่าชอบดูไหมล่ะคะท่านนายพันธุ์คุณประเดิมกำลังไปที่ห้องซิก้ารูมขอบคุณครับโมล่าเอาเท่าไหร่จ๊ะ ถุงหนึ่งจ้ะป้า อุ้ยถุงเดียวอิ่มเหรอ ไม่เอาสัก2เดี๋ยวป้าแถมให้ 2 ถุงก็ได้แต่ไม่ต้องแถมนะ เก็บไว้แถมพวกนักเรียนเถอะ อ้าวเป็นคนแถวนี้เหรอ เคยเรียนในแถวนี้ สมัยผมเรียนอยู่อ่ะ ผมแอบหนีมาซื้อประจำป้าก็ชอบแถมให้ประจำกลัวไม่อิ่ม ตายป้าแก่แล้วจำใครไม่ได้หรอกลูกอุ้ยนี่มีลูกค้าหล่อขนาดนี้เชียวนะ อ้าวมาหล่ออีกคนแล้ว เอาเท่าไหร่จ๊ะ เอาเหมือนเขาครับ เดี๋ยวนี้ถุงเท่าไหร่แล้วนะป้า บาทหนึ่งลูก แต่ถ้าพิเศษ2 บาทนะ บาทหนึ่งเลยเหรอ ขึ้นมา3 เท่าเลยเหรอ สมัยผมสลึงเดียวเอง ของมันขึ้นราคา ป้าก็ต้องขึ้นตาม ไม่งั้นน่ะอยู่ไม่ได้หรอก เอ้าว่าแต่เราไปอยู่ไหนมาล่ะ ไปอยู่ที่อื่นมา9 ปีครับ เพิ่งกลับมา อ๋อ อีจ้ะ ลาแล้วจ้ะป้า เดี๋ยวไว้มาอีกบ่อย ไว้มาใหม่เนอะพนมเอา2 ถุงใช่ไหมนี่จ้ะ ผมอิ่มแล้วป้าเก็บไว้ขายนะ ๆ ผมขอสักใบ นี่คุณ คือคนที่ขายรองเท้าให้ผมเมื่อกี้นี่ คุณจะเอาไปทำไม แล้วคุณรู้เรื่องนี้ดีแค่ไหน รู้พอจะเข้าใจว่าที่ดินนั้นคือบ้านเขาที่ทำกินเขา ก่อนรัฐจะมีคำว่ากรรมสิทธิ์ซะอีก งั้นคุณก็ต้องรู้สิว่าตรงนั้นมันเป็นพื้นที่เสี่ยง มันมีโจร มีคอมมิวนิสต์ ที่ดินก็แห้งแล้งทำการเกษตรได้ไม่ดีมากนะ ทางการเลยต้องเข้าไปพัฒนาเพื่อประโยชน์ระยะยาว คุณเป็นโฆษกกองทัพเหรอ เฮ้ยพวกเรา ไปเร็ว พี่ปิ่นโดนจับ เร็ว ฝ่ายเจ้านายผม หยุด
อยู่ตรงนี้ผู้พันคิดว่ามันไม่มากไปหน่อยเหรอ ส่วนไหนครับที่คุณพเดิมคิดว่ามากไป ก็ส่วนที่บริษัทของผมจะต้องออกทุนเพื่อพัฒนาพื้นที่รอบๆทั้งๆที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรงไฟฟ้าเลย รับทราบครับ ผู้พัน ครับ นั่งก่อนสิ เรายังไม่ได้เจรจาอะไรกันเลยนะ วันนี้ผมเป็นแค่คนเดินเอกสาร ขอคำตอบว่ารับหรือไม่รับ เพื่อไปเรียนท่าประชาครับ ผมยังไม่ได้ปฏิเสธ ผมแค่ขอพูดในฐานะหุ้นส่วนที่เท่าเทียม หุ้นส่วน โรงไฟฟ้าห้วยคำแสงมันเกิดจากไอเดียของผม ผมลงทุนทั้งคนทั้งทรัพยากร โครงการนี้จะเกิดไม่ได้ถ้าไม่มีผม แน่นอนครับ โครงการนี้เกิดขึ้นได้เพราะวิสัยทัศน์และความทุ่มเทของคุณประเดิม และเพราะกองทัพเห็นว่าคุณควรได้รับโอกาส พื้นที่เป็นของกองทัพ สัมปทานนี้จึงไม่ได้มาจากการแข่งขัน แต่มาจากการเลือกแล้วว่าบริษัทของคุณประเดิมเหมาะสมที่สุด Sometimes you have to lose the battle to win the war. RTV ครับ ทานอะไรมาหรือยังจ๊ะ เรียบร้อยจากที่งานเลี้ยงแล้วครับ ส่งแสงของงดมื้อเย็นวันนี้จวนแวะไปเดินแถวโรงเรียนเก่ามาไปซื้อขนมไข่เต่ามาฝาก RTV ด้วย เจ้านี้อร่อยที่สุดในโลกเลยครับ น่าทานนะเนี่ย แล้วคุยกับท่านรองเป็นไงบ้าง เรียบร้อยดีครับ อาทิตย์หน้าเริ่มงานได้แล้ว ดีใจด้วยนะ แล้วอาไกเลิศไม่ได้กลับมาด้วยกันเหรอ บอกว่ามีนัดคุยกับผู้ใหญ่ต่อครับ จ้ะ ช่อดอกไม้จากนายครับ เนื่องในวันครบรอบแต่งงาน ทิวลิปสีม่วง สวยมาก ดอกไม้โปรดของฉันเลยวีระขอบใจนะ นี่ยังดีนะ ถึงงานจะยุ่งไม่มีเวลา แต่อาของตินก็ยังจำได้ว่าอาชอบทิวลิปสีม่วง สวยนะครับ เหมาะกับอาตัวเองก็ชอบเหมือนกัน RTV ครับ อาหารที่งานเลี้ยงไม่อร่อยเลยครับ
สงสัยเย็นนี้ ต้องขอฝากท้องไว้กับฝีมืออานะครับ ได้สิจ้าไปทานข้าวกัน เอาขนมไปด้วย วันนี้มีของโปรดตรีนด้วยนะ ทั้งวันเราทำงานงามสง่านาพิสมัย พอเย็นก็เฮค่ำก็เพลินกลางคืนระเริงละลื่นยิ้มพลายหญิงอย่างเราทั้งเฉิดทั้งชายไม่อายผู้ใด ตึง โอ้ยแม่ เสียงดังไปปากซอยนู่น รู้ตัวหรือเปล่า ทำไมใครมีปัญหาอะไรกับเสียงข้าวะ เฮ้ย อย่าเล่นน้ำมีดนั้นน่ะ เดี๋ยวแทงไส้แตก ไม่ชอบเลยไงว่าฟังเพลงฟรีๆอะฮะ ขอบใจมากนุชเดี๋ยวฉันทำต่อเองนุชกลับบ้านเถอะ ไปเถอะ นี่ ถ้าอยากจะช่วยทำน่ะไปล้างไม้ล้างมือซะก่อนไป ทั้งวันเนี่ยไปจับอะไรมามั่งก็ไม่รู้ ถ้าลูกค้าค่ากินข้าวแล้วขี้แตกนะเอ้ยจะด่าให้ถึงชาติหน้าเลย รู้แล้ว วันนี้อารมณ์ดีอะไรเนี่ย วันนี้เขาโดนลูกค้าใหม่ชม แน่ ชมว่าอะไร แม่ค้าสวย หอยขมอร่อย เอ้ยอีนุชนี่ เอ็งก็จะไปรู้อะไรวะ หอยขมเนี่ยนะ มันก็หมายถึงป้า อร่อยก็แปลว่าสวย เฮียนะก็พูดอะไรเขามีนัยยะ เองนะไม่ได้มีผัวเป็นนักเขียนอย่างข้าเองจะไปรู้อะไรวะฮะ แล้วนี่มันหลังจะหยุดขำเนี่ย จะทำไหมงานนะทำไมทำก็ไป ทำจ้าแม่ ทำแม่ วันนี้ได้ติปเยอะหน่อย เอามาครึ่งเดียวก็พอ เก็บไว้ใช้มั่งก็ไป นี่ คืนนี้ถ้าต้องอ่านหนังสือดึกอ่ะ พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องตื่นมาช่วยแม่หรอก ให้นุชมันทำ อ้าว หนูก็อยากนอนบ้างไหมป้า มึงต้องทำงานจ้า ถ้าไม่ทำก็ไปเรียน 4:00 เจอกันป้า Витя! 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 Да, пап. Отнеси это в церковь батюшке, сынок. Or funeral eulogies lately?ก้าวที่พลาด ใช่ว่าทุกคนจะมีก้าวที่ยิ่งใหญ่ด้วยกัน ในวันที่หลายคนเฉลิมฉลอง ยังมีอีกหลายคน ที่ต้องทนอยู่กับความขัดสน ความเหนื่อยล้า และความโดดเดี่ยว เหมือนพระจันทร์อีกด้าน ด้านที่ไม่มีแสงสะท้อนถึง ไม่มีใครมองเห็น
แต่ด้านที่สว่างสดใสอาจไม่ได้บอกความจริงทั้งหมดในขณะที่ด้านที่ถูกละเลยอาจซ่อนความจริงที่ใครบางคนรู้แต่ไม่เคยกล้าพูดออกมาเหมือนกับเราเหมือนกับพวกเขาที่ยังติดอยู่ในเงาไม่มีทางหนีไปไหนได้แต่เราจะทำตัวเป็นคนนอกไปได้ถึงไหนเพราะไม่ช้าก็เร็วเราเองก็ต้องยืนอยู่สักฝั่งหนึ่งClaire, il est incroyable son appartement. Moi aussi, j'aimerais bien avoir un papa qui m'achète des choses comme ça. Vous êtes tellement beaux tous les deux. C'est dommage que tu dois partir. Tu pourrais faire tellement de choses ici avec nous. Mon jatou. Mais il peut pas. Il peut pas rester. Il doit retourner aider son gouvernement. Parce que c'est un étudiant boursier, tu sais. Eh, on va danser ce soir? Oh non. Ah si, allez, on va danser ce soir. Je suis fatigué. Allez! Ok. Ouais, let's go. Parfait. Vas-y, on fait une course? Oh, t'es belle! C'est moi.มึงพากูมาที่นี่ทำไมเนี่ย อ๋อ ก็มึงขอให้กูช่วยนะท่านอธิบดีให้มึงไม่ใช่เหรอ ใช่ ก็ใช่ไง แต่มันใช่ที่นี่ที่ไหนเล่าไอ้ห่า คุณตินครับ คุณกำลังประเมินผมกับเจ้านายต่ำจนเกินไปนะครับ อ้าวพี่ธนาคม เชิญเลยครับ อยู่ข้างในแล้วใช่ไหมสุชา ตั้งแต่บ่ายแล้วล่ะครับ เชิญครับดร.ติน Welcome ดร.ติน นั่นท่านอธิบดีกูเองเขาเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนเรานี่แหละ เฮ้ยธนาคมด้านนี้ ท่านครับ นี่เพื่อนผมเองครับ เรียนรุ่นเดียวกันที่โรงเรียน แล้วมันก็อยู่บ้านเดียวกับเรา2 คนด้วยนะครับ เฮ้ย จริงเหรอ อย่างนี้ก็เรียกว่า น้องร่วมบ้านได้เลยดีกว่า มาเลยมาลงตาเลยลงตาเลยพี่ชาเติมเหล้าหน่อยเร็วมึง หมดหน้าที่กูแล้ว กูขอตัวนะ เ
อดเสื้อสูดถอดออกวางไว้เท่านั้นแหละไม่หาย ต่อถุงเท้ารองเท้า พับแขนพับขากางเกงหรือไม่ก็จะถอดให้เหลือแต่กางเกงในก็ได้นะยากเลยนะฮะค่อยดูดีขึ้นหน่อย ตามสบายนะคุณ ยินดีต้อนรับสู่อีกด้านหนึ่งของดวงจันทร์ Yesผมอยากให้สื่อช่วยเสนอข้อมูลอีกด้านของโครงการโรงไฟฟ้าห้วยคำแสงครับ ประชาชนจะได้รับข้อมูลรอบด้าน ในส่วนท้ายที่ท่านกำลังอ่าน เป็นบทวิเคราะห์ทางด้านเศรษฐกิจของผมเองเกี่ยวกับโครงการนี้ครับ ท่านไกรเลิศใช้ให้มึงมาปะ ไม่ครับ ผมขอให้ผมช่วยนัดพี่เองไม่ทราบเรื่องนี้ ข้อมูลพวกนี้ก็พอใช้ได้ ขอบคุณครับ แต่พี่ขอเตือนมึงในฐานะที่มึงเป็นน้องนะ การปล่อยข้อมูลอะไรพวกนี้เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เสี่ยงมากนะเว้ยที่นี่เมืองไทย ไม่ใช่ยุโรปหรือว่าอเมริกา ถ้าเกิดข้อมูลของมึงเนี่ย ไปขัดแข้งขัดขาใครเข้าอะถึงแม้ว่ามึงจะเป็นหลานท่านไกรเลิศ มึงอาจจะโดนอุ้มหายไปตอนไหนก็ได้ ผมต้องมาหาพี่เองครับ ผมเลยต้องขอบคุณพี่มากๆคมบอกผมเสมอว่ามันดีใจและโชคดีที่มีพี่เป็นเจ้านาย เพราะพี่เป็นคนตรง แล้วก็มีใจเป็นธรรมที่สุด ผมเองก็ได้เห็นกับตาแล้ววันนี้ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันชอบอวยกันเองอย่างนี้นี่หว่า เดี๋ยวพี่จัดการให้หนึ่งน้ำใจหนึ่งศักดิ์ศรีสิทธิพี่สิทธิน้อง ยืนเคียงพ้องพร้อมใจมุ่งหวัง สามัคคีคือเกราะศรัทธาคือพลังรวมใจหวังพร้อมดวงใจเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งน้ำใจหนึ่งศักดิ์ศรีสิทธิพี่สิทธิน้องรวมใจพ้องพร้อมใจมุ่งหวัง สามัคคีคือเกราะศรัทธาคือพลังรวมใจหวังพร้อมดวงใจเป็นหนึ่งเดียว มาพวกเรามาลุยกันต่อเว้ย สุภาเติมเหล้ามา ผมว่าเขาควรจะพูดอะแมน ไม่ใช่แมน คุณว่าอะไรนะ คำพูดของนิวอาร์มสตรอง
ตอนเขาขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์เขาควรจะหมายถึงก้าวเล็กๆของเขา ของมนุษย์คนหนึ่งซึ่งก็คืออักแมน แต่ผมว่าเขาก็ไม่ผิดนะเขาอาจจะหมายถึงแมนที่แปลว่ามวลมนุษยชาติก็ได้เราจะให้ค่าของคนคนหนึ่งโดยที่ไม่บังคับให้เขาเป็นส่วนหนึ่งของอะไรเลยไม่ได้ แล้วเราหนีมันได้จริงเหรอการที่ต้องเป็นส่วนหนึ่งกับอะไรสักอย่าง ได้ คุณลองหรือยังล่ะ ไม่ขอบคุณครับ คุณไม่เคยหนีจากอะไรเลยเหรอ แล้วคุณน่ะ บ่อยไป แล้วพ้นไหม ไม่รู้ ไม่ได้สนใจ ถ้าคุณอยากหนีพ้น คุณคงต้องขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์น่ะ เขาไม่พ้นหรอก มันมีกระต่ายอยู่ มีกระต่ายอยู่บนดวงจันทร์ อันนี้ดี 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 มันจดอะไร ชายคนหนึ่งอยากหนีไปจากโลก เขาเลยแอบเกาะยานอพอลโล 11 ขึ้นไปบนดวงจันทร์ด้วยความหวัง ว่าพอนิวและคนอื่นๆ บินกลับไปที่โลก เขาจะได้อยู่คนเดียว ตลอดไป แต่ปัญหามันคือ มันมีกระต่าย แล้วก็ทำไง เขายิงกระต่าย ฮะ ก็เขาปวดฉี่ ไม่ขำเลยเหรอ ปวดฉี่ ยินดีที่ได้รู้จัก ผมธันวา ยินดีที่ได้รู้จัก ผมตริน ปวดฉี่ ตอบคุณสรสวดี ประการแรก ข้อวิจารณ์ของคุณเกี่ยวกับเพลง The Far Side of the Moon ของวงมูนชายนั้น เป็นความคิดที่สดใหม่อย่างคาดไม่ถึง เรื่องนี้ต้องขอชื่นชมจากใจ ประการต่อมา แต่ความคิดที่สดใหม่นั้น มันก็ทำให้เราผู้อ่านเห็นชัดว่า คุณน่าจะยังอยู่ในวัยที่ ไม่ประสีภาษาต่อชีวิตเท่าใดนะ เพลง The Far Side of the Moon พูดถึงสิ่งที่เรายังไม่รู้ และอาจจะไม่มีวันล่วงรู้
หากคุณไม่กล้าก้าวข้ามด้านสว่างไป ความไม่รู้มักเป็นบ่อกเกิดแห่งความพลั่นพรึง แต่สิ่งที่น่าสะพรึงยิ่งกว่านั้น คือการดื้อดึงที่จะมองเพียงสิ่งที่ตนอยากเห็นเลือดออกเลยว่ะ ทำไมวะ ผมกริบเลย จนที่สุดก็ไม่เห็นเรื่องจริงที่ทนโทษอยู่ตำตา สุดท้ายหากยืนกลานว่าใกล้ลุ่งผิดและคุณเป็นฝ่ายถูกโปรดกลับไปพิจารณาชื่อเพลงดูอีกทีหากพิจารณาแล้วก็ยังไม่เห็นด้านสว่างในประเด็นนี้กรุณาติดต่อไปหาวงมูลชัยและขอให้เขาเปลี่ยนชื่อเพลงเป็น The Dark Side of the Moon จะได้สมใจคุณ Where the unknown hums a song that's just for you. Plus pareil. Yeah.